5 คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับนโยบายความเป็นส่วนตัว Privacy Notice Privacy Policy นโยบายความเป็นส่วนตัวหรือนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดนี้คือเอกสารฉบับเดียวกันครับโดยที่พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมีได้กำหนดไว้ถึงชื่อของเอกสารผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละรายจึงสามารถเลือกใช้ชื่อได้ตามเหมาะสมครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลมีหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบรายละเอียดตามที่มาตรา 23 ของพระราชบัญญัติกำหนดเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ1. วัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลและฐานทางกฎหมายที่ใช้ 2. แจ้งให้ทราบถึงกรณีที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายหรือสัญญาหรือเพื่อเข้าทำสัญญารวมถึงผลกระทบหากไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคล 3. ข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บรวบรวมและระยะเวลาในการเก็บรวบรวม 4. ประเภทของบุคคลหรือหน่วยงานที่จะได้รับข้อมูลส่วนบุคคล 5. ข้อมูลการติดต่อของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและ 6. สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนี้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดไว้ต่างจากที่ EU General Data Protection Regulation หรือ GDPR กำหนดไว้นะครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลมีหน้าที่แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลมีหน้าที่แจ้งก่อนหรือขณะเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลค่ะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอาจพิจารณาช่องทางในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเป็นช่องทางในการแจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวค่ะทั้งนี้วิธีในการแจ้งยังมีได้หลากหลายขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัยด้วยครับตัวอย่างเช่นโอกาสในการเจอเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลค่าใช้จ่ายต่างๆหรือแม้แต่บริบทครับเนื่องจากการแจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวเป็นการแจ้งฝ่ายเดียวเพื่อให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจึงไม่มีความจำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้กำหนดให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องเซ็นรับทราบนโยบายความเป็นส่วนตัวนี้อย่างไรก็ตามผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอาจพิจารณาให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเซ็นหรือกดรับทราบนโยบายความเป็นส่วนตัวเพื่อเก็บเป็นหลักฐานว่าได้แจ้งรายละเอียดต่างๆตามที่พระราชบัญญัติกำหนดไว้แล้วครับเนื่องจากว่านโยบายความเป็นส่วนตัวเป็นเอกสารที่มีความสำคัญต่อผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะเอกสารตัวนี้จะเป็นการกำหนดและควบคุมการใช้งานข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรค่ะทั้งนี้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละรายอาจมีการดำเนินงานหรือลักษณะในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่แตกต่างกันผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจึงควรร่างหรือปรับนโยบายความเป็นส่วนตัวนี้ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจึงไม่ควรขัดลอกหรือใช้นโยบายความเป็นส่วนตัวในรูปแบบที่เป็นแบบความสำเร็จครับก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Unfold PDPA 101 ตอนที่ 3 กับ 5 คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับนโยบายความเป็นส่วนตัวตอนต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel Baker McKenzie Thailand และช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ